เต้นอูดูโอ Power by Tross Midas Window Film สวัสดีครับเต้นอูดูโอครับ วันนี้เรามาบ้านคุณอูอีกแล้วทำอะไรครับ ก็ตอนที่ถ่ายการาจใช่ไหมก็ดูนู่นดูนี่ก็มีคนก็จิ้มกันมาอยากให้รีวิวคันนี้คันนู้นอะไรเงี้ยคันนี้ก็เป็นคันที่ได้รับเสียงเรียกร้องเยอะสุด คันนี้คือ ประมาณ2เสียง 2 เสียงโอ้เอา ประมาณ2เสียง เยอะมาก เยอะมาก2เสียง มากกว่าคันอื่นที่มีแค่เสียงเดียว ที่มีแค่เสียงเดียว อันนี้คือ 997 GT3 RS 97.2 GT3 RS เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่สีนี้นี่ จริงๆออริจินอลมันสีขาว แล้วผมเคยไปแรปสีแดงเลือดบลัดเรดมาทีนึงแล้วก็เอาออก คันนี้เนี่ยจะเป็นสีคอมโบหายากนิดนึงคือสีขาวทอง อันนี้จากโรงงานเลย จากโรงงานปกติเราจะเห็นขาวแดงขาวน้ำเงิน สวย แล้วก็จะเป็นสเลทเกรย์น้ำเงินแดงอะไรเงี้ยขาวทองเนี่ยจะน้อยหน่อย แต่คันนี้ชอบตั้งแต่เห็นตอนมันมาใหม่ๆที่เป็นตรงนี้ปกติต้องเป็นลายทองด้วยใช่ไหม ใช่แล้วผมรู้สึกว่ามันโดดเด่นไปหน่อย รู้สึกจะทองเยอะก็เลยไปรับเป็นสีแดง รู้สึกมันจะ โดดเด่นน้อยลงกว่าสีขาว นิดนึง อันนี้คือ นี่คือลอจิก ของมูวิน ลอ เทจ จิกของวินเทจตอนนั้นเป็นแรปแดงแล้วก็สติ๊กเกอร์ทอง แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นขาวๆแล้วก็เลยเป็นโกสมันสติ๊กเกอร์ขาว แต่ล้อยังทองอยู่ ร้อนทองอยู่เพราะไม่อยากไปทำสีล้อ ก่อนเราจะเข้ามาคันนี้เราลองคุยประวัติของคำว่า GT3 ของ Porsche ก่อน GT3 เนี่ยมันเกิดมาจากรุ่นของการแข่งขัน จริงๆแต่ก่อนเนี่ยมันเรียกตัวเขาเรียกว่าตัว Sport Purpose ของ Porsche ก็จะเป็น RS เป็น S เป็น RS ใช่ไหมพี่ ใช่แล้ว GT3 มันก็คือรุ่นของการแข่ง สมัยก่อน GT1 GT2 GT3 อะไรก็ว่ากันไป แต่ก่อนเนี่ยมันเริ่มมาจากถ้าเอาเป็นรถแข่งนะเราพูดรถแข่งเนี่ยเพราะถ้าเกิดไล่ Sport Purpose แม่งไม่จบขับค่าครับคาซึ่งจริงๆเนี่ยครับคาเนี่ยปอร์เช่เริ่มทำมาคือปอร์เช่เนี่ยทำรถแข่ง2แบบใช่ไหมหลังๆก็คืออันนึงก็คือโอเคลงแข่งพวกรายการต่างๆ2รายการของตัวเองกับรายการของตัวเองก็คือครับคานี่แหละซึ่งจริงๆอ่ะครับคาเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่มันมี944เทอร์โบครับคาด้วยแล้ว964ครับคา993ครับคาแล้วก็มา996ครับคาทีนี้พอพี่คิดว่าพอเขาเริ่มทำ996ครับคาเนี่ยคือ964มี964 RS 993 RS แต่996อ่ะตอนนั้นยังไม่อาจจะไม่ทำ RS แต่ว่าจะทำเป็นอยากทำ One Make Race อยากทำ One Make Race แต่พอดีมันมีแข่ง GT3 ก็เลยตั้งชื่อว่า GT3 แล้วก็ลงรุ่นนั้นเลยแล้วก็เป็นรถขับคาด้วยใช่ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันทุกอย่างในตระกูลของ GT3 เนี่ยข้อพิเศษก็คืออย่างหนึ่งก็คือเครื่องแน่นอนเครื่องที่เรียกว่าเครื่อง Mercer แล้วแต่ฝรั่งบางคนเรียก Mesker ไม่รู้เรียก Mercer MEZGER เรียก Mercer เครื่อง Mercer ก็คือมาจากคนที่ออกแบบก็คือชื่อ Hans Mercer ตั้งแต่สมัย Air Cool ตั้งแต่สมัย Air Cool แล้วก็คือเป็นบล็อกที่เขาออกแบบมาแล้วก็ใช้ยาวเป็นไม่รู้กี่สิบปีเพราะว่ามันเป็นบล็อกที่ทนมากตั้งแต่964 993 มา 996 แล้วก็997ซึ่ง996 กับ 997 ก็คือจะเป็นเฉพาะรุ่นเทอร์โบรุ่น GT3 RS แล้วก็997 ก็จะเป็น997เทอร์โบจุด1 997 GT3 RS ทั้ง2จุด2ใช่ไหมก็คือเป็นเครื่องเทอร์โบจุด2ไม่ใช่เทอร์โบจุด2เนี่ยไม่ใช่เครื่อง Mercer แล้วใช่แล้วโอเคเครื่อง Mercer มันคือเครื่องเบสจากเครื่อง Air Cool แล้วก็มาใส่หัวให้เป็น Water Cool ซึ่งตัวที่เฟมัสที่สุดของเครื่องตัวนี้คือเครื่องที่ใส่ใน GT1 นะ911 Carrera GT1 ตัวที่แข่งเลอมังใช่ก็เอาไอ้บล็อกบ้านี่แหละเอาไปยัดเทอร์โบบ้าบอเขาแต่แข่งเลอมัง24 ชั่วโมงจบคือไอ้ GT1 เนี่ยมันน่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็นรถที่เป็นรถแข่ง transition ระหว่าง 993 กับ 996 คือมันแข่งถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือมันลงโฟโตไทป์ใช่ไหมที่เลอมังมันจะเป็นช่วงว่างระหว่าง 993 กับ 996 คือหัวมันเป็น 996 แต่ว่าเครื่องมันเบสจาก 993 แต่เป็น Water Cool ก็คือเป็นเครื่อง996 นั่นแหละ eventually 996 นั่นแหละก็คือ Porsche ก็สไตล์ Porsche ก็คือลงแข่งเสร็จแล้วก็มาใส่รถถูกแต่คือไอ้991เนี่ยเจ๋งมากมันมีทั้งสตรีทคาร์ด้วยนะมีเพราะว่าตอนนั้นมันต้องโฮโมโลเกตทั้ง2คันอะไรสักอย่าง1คันตามกฎโฮโมโลเกชันมันคือ1คันไม่รู้ว่าแต่แบบเจ๋งมาก1คันเดียวเหรอ
แต่ตอนนั้นก็ทำมาตอนนั้นมีทุกคน 30 คันปะ นิสสัน320อะไรก็มีคันเดียว อ๋อเหรอแต่พอเช่เราทำขายนะ20 คันหรืออะไรไม่รู้ GT1 ปอร์เช่ไงเบนซ์มี2คันมั้ง CLK อะถ้าจำไม่ผิดนะ CLK GT1 มี2คันนะถ้าจำไม่ผิดอะไรประมาณอย่าง เพ เงี้ ราะ ย ฉะนั้นเนี่ยก็คือตระกูล GT3 มันก็จะมีอะไรที่มันพิเศษของตัวเองอยู่แล้ว โดยเฉพาะเครื่องที่เรฟได้สูงอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ก็เคยขับ อึดทนถึก ใช่เคยขับ96 Mark 1 GT3 ทีแบบโหติดใจมากอ่ะเพราะเนี่ยไอ้997 GT3 ที่คงดีมาก คือก็มันก็ responsive อะเนาะเทียบกับมันก็เป็นสุดของ mechanical อะเพราะว่าพอมา991ปุ๊บเนี่ยตัวพวงมาลัยก็ดีเป็น electric steering คันเร่งเป็น drive by wire ก็คือเป็นคันเร่งไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าหมดละอันนี้มันจะ analog คืออันนี้คือ analog ตัวสุดท้าย mechanic ทั้งหมดเลย ทั้งหมด drive train อะไรต่ออะไรก็คือมีเต้นมีแต่ว่ามี PCM มั้ยPSM มี PSM PSM มี PCM นั่นมันวิทยุมันก็ไม่แก้กูเลยอ่ะไม่ Post Communication Management นี่มันวิทยุพี่ ก็ปล่อยบ้างหลังๆเดี๋ยวคน ปล่อย หา ไม่ ว่า ปล่อยแล้วดูโง่ไง ไม่หลังๆเดี๋ยวคนหาว่าผมมาลามปาม พูดจาไม่นั่นกับพี่ คันนี้เป็นขับสปอร์ตแพ็กเกจป่ะตอนเมื่อก่อนนี้มันมีอะไรมันมีธรรมดากับขับสปอร์ตถูกคันนี้ แค่สองจริงๆคันนี้ขับสปอร์ตแหละเพราะว่ามีโลเคทอะไรมาครบถ้วนใช่เบาะบักเก็ตมาแล้วเบาะบักเก็ตมีโลเคทพวงมาลัยหัวเกียร์คันธาร่าแต่คันนี้ very driver focus คือเอาไว้ขับจริงๆฉะนั้นเนี่ยตัวนาฬิกาจับเวลาก็ไม่มีนะใช่ไม่มีนะไม่มีสปอร์ตโครโนคืออัดอย่างเดียวอะรถแม่งมีไว้อัดเลยอันนี้มันมีปุ่มไม่มีปุ่มสปอร์ตอะไรทั้งสิ้นมีปะมีสปอร์ตมี PSM แล้วก็มีสปอร์ตมี PSM แต่มีปุ่มตัด traction กับล้อคือตัดแม่งตัดทุกอย่างอะคือคันนี้มันสามารถกดแล้วมันสไลด์ได้เลย 100% analog พาไปตายได้เลยก็เจ๋งดีอันนี้อู๋เคยออกทริปแล้วถูกป่ะเอาทริปแล้วเป็นไงก็สนุกแต่ตอนออกทริปถอดถังดับเพลิงออกเพราะมันนั่งไม่ได้เลยจริงๆมันมีถังดับเพลิงมาด้วยลูกเบลเลอร์เลยที่มันอยู่ใต้เบาะมันใช่ไหมไม่ใต้เบาะอะอยู่บนอยู่ตรงกลางเลยที่นั่งไอ้ที่แบบต้องนั่งครอบอย่างเงี้ยมันขับสปอร์ตเหมือนตอร์ปิโดใช่มันขับสปอร์ตมาเต็มคันนี้เบรกเซรามิกคันนี้เคยไปออกทริปขับกับครอบครัวเพื่อนครอบครัวหนึ่งซึ่งอุดมไปด้วยนักแข่งแล้วก็ขับรถใหม่กับผมทุกคนก็วันนั้นก็จะมี992 T3 เนี่ยก็อัดกันเต็มที่เลยขับจนไอ้แผ่นเนี้ยไอ้แผ่นปิดข้างในเนี่ยหลุดออกมาซึ่งจริงๆเนี่ยมันโยนมันบิดจนหลุดอ่ะซึ่งจริงๆรถแข่งเนี่ยมันจะไม่มีภายในเลยมันก็เลยไม่เคยหลุดไงแต่รุ่นนี้มันแต่พอเป็นรถบ้านมันเลยหลุดมันก็กรอบๆเหมือนกันนะ997อันนี้ยังไม่กรอบพี่คันนี้แม่งเกือบไม่เคยโดนแดดเลยแล้วทำไงอ่ะนี่มันไม่ติดเข้าไปอ่ะเบาะหลังแข็งพับไม่ได้มีโลเคทพี่คิดว่าผมจะติดยังไงเด็กตัวเล็กๆมันด้วยดิคือเด็กก็เข้าไปไม่ได้พี่ดูแล้วระยะนะพี่ระยะระหว่างเบาะแม่งอยู่20 เซนแล้วไม่มีโลเคทกากบาทขวางอยู่อีกนี่คือจะติดแผงนี่มึงต้องถอดเบาะแล้วโลเคทออกต้องถอดเบาะออกอย่างน้อยแล้วเอาเด็กพยายามมุดเข้าไปถ้ามุดเข้าไปไม่ได้หรือเด็กซึ่งมุดเข้าไปได้แล้วมือยาวไม่พอไม่ได้แล้วว่าต้องถอดโลเคทว่ะแม่งก็ต้องถอดโลเคทเพื่อจะติดไอ้แผ่นนี้กลับเข้าไปมันเลยยังกองอยู่ตรงนั้นหรือไม่ก็ออกมาจะง่ายกว่าคิดว่าจะต้องทำอย่างนั้นออกไปเลยก็ได้นะไม่ได้ใช้อยู่พี่ออกก็พี่มันมีช่องระหว่างเบาะอยู่20 เซนน่ะแล้วเข้าไปแล้วเป็นกากบาทขวางอยู่อ่ะพอได้อยู่ต้องใช้วิชาเกมอ่ะวิชาเทคนิคอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้พลาสติกเป็นรุ่นแรกรุ่นไม่ใช่เนี่ยกดลงทุกคันเนี่ยกดลงทุกคันเนี่ยไม่รู้พลาสติกหรืออันนี้น่าจะพลาสติกอันนี้เป็นกระจกบางIS เป็นกระจกบางก็คือพอ GT3 ออกมาPorsche เห็นมาขายดีไม่พอใจเลยทำ IS ออกมาด้วยชื่อ IS มันก็เลยได้กลับมาสู่911อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันหายไปเจนหนึ่งก็คือหาย 96.1 คือ IS แรกๆออกมานี่จะแบบไม่มีแอร์ไม่มีวิทยุอะไรเงี้ยคือบ้าคลั่งอ่ะจนในสุดรู้สึกว่าไม่ไหวคือจุดสังเกตจุด1กับจุด2เนี่ยคือตรงนี้โป่งนี้คือถ้าเกิดจุด2อ่ะ9.2มันจะมีโป่งนี้มีไอ้ G3S นะแปลนิดนึงถ้าเกิดเป็นจุด1จะไม่มีก็คือจริงๆพี่ว่าไอ้ตอนนี้ไอ้รุ่นเนี้ย997 GT3S จุด2รุ่นนี้มันเริ่มเป็นรถที่สามารถจะใช้งานได้เยอะขึ้นไหมกว่า G3S รุ่นก่อนคือ996ที่แบบมันจะดิบเถื่อนมากคือเคยคุยกับตั้มได้ไหมตอนที่เราไป
ไปขับบนเขาแอลป์กันกับพวกฝรั่งอ่ะพวกฝรั่งบอกว่าถ้า996ยูขี่ถนนเนี่ยยูขี่ได้แค่ GT3 RS ไม่ไหวใช่ มัน track focus เกินไปจนมันใช้ชีวิตจริงไม่ได้แข็งมากแต่997เนี่ยพอเป็น RS ปุ๊บเนี่ยมันยังใช้ได้บ้างใช่บ้างก็ต้องมีความอดทนกับมันคือปอร์เช่ก็แบบว่าเขามีการปรับตัวตลอดเวลาถูกป่ะอย่างอันนี้เริ่มเนี้ย G3 RS รุ่นนี้เริ่มขับได้ง่ายขึ้น991ขับก็ยังขับได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆแต่พอมาเป็น992เนี่ยก็จะเริ่มกลับไปแบบว่าโอเคกูไม่เอาแล้วกูเอาแบบเต็มอย่างเดียวแบบที่ข้างหน้าก็ใส่ G2 992 G3 RS ข้างหน้าก็ใส่ลังพึ่งไปเลยไม่ต้องใส่ของแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเอาจริงๆเนี่ย992 GT3 เนี่ยที่ผมเคยไปขับคันนี้เนี่ยถ้าไม่อยู่ในสนามแข่งอยู่ไม่จำเป็นต้องเอาดีกว่านี้แล้วแค่นี้มันก็เกินลิมิตของยางที่ไม่ใช่ยางสลิกแล้วคือต้องบอกกันว่าสุดท้ายรถมันอยู่บนถนนจริงๆอ่ะพี่มันไม่ได้อยู่บน perfect condition ของสนามแข่งแล้วก็ไม่ได้ใส่ยางสลิกอยู่มากไปกว่านี้มันยางมันเอาไม่อยู่แล้วพี่ว่ารุ่นนี้มันชอบที่สุดแล้วเพราะว่ามันไซส์เซยอะไรมันกำลังดีไงมันไม่เทอะทะคืออยู่บนเขามันสนุกมากมันโยนมันบิดมันเล็กกว่าอย่างเวลามาเอาคาร์เรล่าทีไปอย่างเงี้ยก็ยังต่อให้มันเบาไงก็ยังมีความรู้สึกว่ามันใหญ่แต่อันเนี้ยมันแบบพอดีตัวเหมือนใส่ถุงมือแล้วแบบใหญ่กว่ามือตัวเองนิดเดียวอ่ะแล้วก็ฟุบเพราะว่าพี่ก็งงนะอย่างที่เราไปขับกันอ่ะถนนมันก็เล็กนิดเดียวนะถนนมันไม่ได้ใหญ่กับบ้านเราเลยนะแต่รถมันทำใหญ่ขึ้นทุกปีเอาจริงแล้วเนี่ยคือสำหรับคลิปคนน่ะก็บูทคือพอมันเป็นขับเคลื่อนล้อหลังอ่ะข้างหน้ามันก็จะมีที่ใส่พอสมควรแต่ถ้าเป็นขับ4มันจะดันออกมาอีกไงก็เหลือน้อยแต่อันเนี้ยบูทแบบนี้ใส่กระเป๋าเดินกระเป๋าโอ้โหมันลึกพี่ไปปิดประตูเอาก้มลงไม่เอาดินี่สเตฟานไม่ชอบอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ดึงนี่ไว้แล้วก็ถ่ายวิดีโอก่อนที่มีออสโมรถกล้องฮะ991คือเนี่ยมันเก็บได้เยอะนะมันเข้าไปได้คนเลยดึงโอ้โหเข่าไม่ค่อยดีดึงเสือจะเข้าไปทำไมอ่ะดึงเข่าไม่ค่อยดีอันนี้ก็มีคนถามว่ารถเยอะแยะทำยังไงผมต่อสายชาร์จแบตไปเลยก็เสียบไว้สะดวกชัวร์อันนี้เดี๋ยวว่าจะกลับมาทำทุกคันเลยเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นต้องมานั่งหนีบนั่นแหละก็คือไซส์รถมันใหญ่ขึ้นแต่ว่าถนนมันก็เล็กลงเพราะเนี่ยรถที่เป็นพี่ว่า997ลงไปแม่งเป็นไซส์ที่กำลังสวยใหญ่กว่านี้เหนื่อยก็คันนี้ออกทริปมาแล้วจริงๆคันนี้รถเก่าพี่เออีกแล้วจะสังเกตว่าเลนไดรฟ์เนี่ยพวกเราเนี่ยรถไม่จะหมุนกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้กระเด็นออกนอกกลุ่มหรอกเพราะจริงๆ Porsche เกียร์ธรรมดากลุ่มอื่นที่ไม่ได้ขับรถเขาก็ไม่เอามันก็เดี๋ยวนี้คนเขาหาเยอะนะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี้มันไม่มีเพราะคนไม่ได้อยากได้เกียร์ธรรมดาคือจริงๆอันนี้อาจจะเป็นนอกเรื่องไปอีกหน่อยแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าอย่างไอ้เกียร์ทิปอะ964อะตอนสมัยมันออกมาเกียร์ทิปนี่มันล้ำมากเลยนะเกียร์ออโต้ที่แบบโอ้โหเปลี่ยนเกียร์ได้เองอ่ะเราก็เลือกเกียร์1 2 3ได้ด้วยแมนนวลได้ใช่มันก็เลยคือแล้วก็อย่างในเมืองไทยถ้าจะเป็นรถศูนย์อ่ะมันก็คือไม่มีใครสั่งเกียร์ธรรมดามันน้อยมากเพราะว่ารถติดอะไรเงี้ยสมัยก่อนคือเกียร์ออโต้เพราะเนี่ยตอนนี้ก็เลยเกียร์ธรรมดามันก็เลยเป็นของหายากบอกว่าอย่างนี้อย่าง997มันไม่มีเกียร์997พวก GT3 รุ่น997 996มันไม่มีเกียร์ออโต้อยู่แล้วไม่มี PDK อยู่แล้วถูกไหมเป็นเกียร์ธรรมดาหมดGT3 มีเกียร์ธรรมดา RS ไม่มีเกียร์ธรรมดาเพราะ RS รุ่นหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาถือว่าเป็น track purpose เขาต้องการเร็วที่สุดคือหมายความว่าหลังจาก997ไปแล้วถ้าเป็น RS จะไม่มีเกียร์ธรรมดาเป็น PDK หมดเพราะเขาต้องการเวลามันเป็น clock hunter อ่ะต้องการเวลาในสนามเพราะฉะนั้น PDK จะเร็วกว่าในสนามถูกแน่นอนไม่แต่เราถ้าเอาความมันถึงจบถึงถ้าเอาขับแล้วมันถึงจบตรงนี้ไงเพราะมันหมดแล้วอ่ะมันสุดก็อยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแอร์สกู๊ปเนี่ยดึงแอร์เข้าเครื่องแบบเป็นเรื่องเป็นราวถ้าเป็นปกติมันก็จะเป็นแบบตะแกรงใช่ป่ะอันนี้มันเป็นสกู๊ปดึงลมเลยก็ยินดีด้วยนะที่มีรถแบบนี้ขอบคุณครับก็อยากได้เหมือนกันก็สนุกดีพี่ คืออย่างยางอย่างเงี้ยก็ต้องคอมโพรไมซ์คือผมก็ไม่อยากใส่แบบมันมีคัพทูอาร์เงี้ยผมก็ใส่แค่คัพทูเพราะว่าถ้าใส่คัพทูอาร์เนี่ยมันเกิดฝนตกมันก็ขับไม่ได้ผมใช้ชีวิตจริงอ่ะผมไม่ได้ไปลงแทร็กทำเวลาสลิกอ่ะถ้าจะลงแทร็กใส่สลิกเลยง่ายกว่ามาจากโรงงานก็มาคัพนี่ใช่ป่ะคัพทูอ่ะคัพทูแต่ไม่ใช่คัพอาร์ไม่คัพทูอาร์ตอนนี้ไม่มีคัพทูอาร์อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นซอฟเกินด้วยนะก็ไปไหนก็ได้ขึ้นเหนือไหม
เหนือก็ได้นะคือมันเป็นรถที่ขับทางตรงไม่หนุกเพราะว่าเกียร์มันจะเป็น close ratio คันนี้แล้วก็เป็นเต้มี limited slip differential เกียร์ 6 cruising speed มันนี่คือ160นี่มันก็160 180มันก็เหนื่อยแล้วอะได้เท่านี้นึกออกเพราะว่ามันไม่ใช่รถ top speed อะเหมือน993 RS ผมอะ cruising speed อยู่140มันก็ยิงก็พอแล้วอะนะมันรถมันทำเมื่อก่อนนี้มันคือจริงๆปอร์เช่เขาทำรถแบบโฟกัสพอสมควรอ่ะแต่เดี๋ยวนี้แบบเทคโนโลยีโดยอะไรมันก็เลยทำให้เรนจ์มันอยู่ได้กว้างขึ้นจริงๆเดี๋ยวนี้พูดจริง GT3 Touring ก็จบแล้วอ่ะก็ทำได้ทุกอย่างแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคมันก็อาจจะในสนามดีสู้ GT3 ธรรมดาคือพวกนี้พี่คือเวลาอยู่ในสนามเนี่ยมันอยากจะใช้เกียร์ให้หมดฉะนั้นเนี่ยสมมติแบบสุดทางตรงอะไรเนี่ยมันอยากจะอย่างน้อยเกียร์5ไปสุดเกือบเกียร์6หรือเกียร์6แล้วอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อที่ว่าเกียร์1 2 3เนี่ยเวลาโค้งเล็กหรืออะไรเนี่ยมันจะได้จัดคือเครื่องมันจะได้ทำงานเต็มที่ตลอดเวลาถ้าเกิดเอารถบ้านเกียร์ยาวรถเกียร์ออโต้ไปขับในสนามแข่งเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเวลาโค้งเล็กหรือแบบช้อนขึ้นเขานะรู้สึกแบบเฮ้ยเกียร์นี้มันก็ชิดไปเกียร์นี้มันก็หย่อนไปรถแข่งมันถึงต้องเกียร์สั้นแล้วให้ชิดกันหมดเพื่อให้ใช้ได้ทุกเกียร์ในทุกสภาพสนามเพราะว่าไอ้พวกนี้น่าจะ develop จาก Nürburgring สมัยตั้งแต่ตอนนู้นแล้วถูกคือท็อปสปีดมันมีไหมมีแต่มันคือเกียร์6,000 รอบซึ่งขับท็อปสปีดในรูเบิร์กลิงอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ท็อปสปีดที่เราจะขับแบบกรุงเทพภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยก็เวลามีคนถามคุณบอกว่าอยากจะรุ่นไหนดีพี่ก็ต้องดูว่าจะใช้รถยังไงคือเทอร์โบก็เหมาะกับการลอง distance travel สบายเร็วแรงถ้า GT ก็เนี่ยคุณขับไปพีระเสาร์อาทิตย์แล้วขับกลับอย่างเงี้ยโอเคก็ให้มันก็จะมีเรนจ์ของแต่ละคันที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคือไม่มี GT3 ที่เป็นเดลี่จริงๆต้องใช้คำนี้ก่อนทัวริงอ่ะก็ทัวริงก็ยังดังเนาะก็ยังดังคือต้องพูดอย่างนี้พี่คนที่อยากจะใช้มันเดลี่อยู่ต้องอยากจะใช้มันต้องอยาก passion มากต้องมี passion คือถ้ามีไอ้นี่จอดอยู่นะพี่กับมี997ไม่ต้อง991นะ997 GT SPDK ผมก็ไปคันนั้นพี่ใช้ทุกวันตื่นเช้ามาไม่ต้องคิดมากสตาร์ทไปเลยแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้คุณจะใช้มันหรือเปล่ารถมันไปได้รถติดมันไม่โอเวอร์ฮีทแอร์มันเย็นพอสมควรก็โอเวอร์ฮีทยังใช้ได้ขนาดไหมขนาดคือรถมันเดลี่ได้คนขับเดลี่ได้หรือเปล่าใช่ผมบางทีไม่อยากจะนั่นก็เวลาพูดกับใครอย่างเงี้ยคือบางทีเราเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากขับพี่แต่ใครถามเดลี่ได้ไหมก็มองหน้าก็ได้รถมันได้แต่เราจะได้หรือเปล่าอย่าถามผมมันได้หมดแหละคุณถามตัวคุณเองโอเคสุขสนานฮะประมาณนี้คันนี้ก็มีทำเบาะเดี๋ยวส่งให้ดูคือเดิมเนี่ยมันจะเป็นอาคันทาร่าแล้วพออาคันทาร่าเก่าๆเนี่ยมันจะแบบย้วยๆแล้วเราก็อารมณ์คลาสสิกไงตอนนั้นพอแรปสีแดงปุ๊บก็เลยพอรับสีแดงก็เลยเอาผ้าเก่าของ Porsche อันนี้คือเป็นผ้าของ944 924มาแรปตรงกลางให้มันมีแอคเซนต์ตรงกลางนี้ก็เหมือนเบาะบักเก็ตทั่วไปคือมันถอดได้ใช่เอาไว้ปรับความนี่ผมก็ปรับที่ข้างในนี่ผมก็ปรับให้มันเข้ากับรูปหลังผมเนี่ยเห็นไหมมียัดแผ่นนู้นแผ่นนี้เข้าไปเนี่ยอันเนี้ยให้หนุนหลังขึ้นมาเพราะลัมด้าซัพพอร์ตเวลาขับนานๆมันจะได้แบบไม่เมื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ก่อนผมก็เอาไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องแบบไปถามผมนะว่าซื้อที่ไหนอะไรไงอันนี้คือผมให้ช่างภายในทำให้แต่ถ้าคุณไม่มีผ้าขนหนูแต่ก่อนผมใช้ผ้าขนหนูยัดเอาพับเป็นสี่เหลี่ยมก็แอดจัสเอาดิไอ้หนุนหลังครับคุณจะเอาหลังบนหลังล่างจะเอาหนาบางแค่ไหนแล้วก็เปิดแล้วก็แปะเข้าไปแล้วก็ฟึบเข้าไปจริงๆเกียร์ธรรมดาโครโนก็ไม่ได้มีผลเยอะขนาดนั้นนะถูกถ้าเกียร์ออโต้หรือ PDK อาจจะมีผลบ้างแต่ว่าก็สปอร์ตอยู่ที่เท้าขวาความสปอร์ตอยู่ที่เท้าขวาแต่ว่าถ้า PDK อ่ะควรจะมีโครโนถ้าถามพี่ถ้าไม่มีโครโนมันไม่มีสปอร์ตด้วยใช่มันไม่เวิร์กเลยแต่ว่าถ้าเกียร์ธรรมดาไม่ค่อยต่างจำได้ป่ะ Boxer Spider 987เราอะที่ตอนที่ยังไม่ได้คันนี้แล้วไปหาซื้อกันอะแล้วมันมีคันนึงไม่มีสปอร์ตโครโนอะเราไม่มีใครเอาเลยเพราะมันไม่มีปุ่มสปอร์ตด้วยใช่พอเป็น PDK แล้วไม่มีปุ่มสปอร์ตไม่รู้จะขับทำไมมันไม่รู้จะไปท่าไหนอะใช่โอเคครับก็อันนี้ก็เป็น EP ง่ายๆที่แบบเราคุยกันเองรถเราเองก็สบายๆดีสนุกเนาะอยากดูรถคันไหนก็บอกมาแต่รถที่ขอแล้วเขาไม่ให้เช่น918 Carrera GT อะไรเงี้ยมันยากไปนิดนึงคือเมื่อก่อนรถพวกนี้มันอยู่ในกลุ่มเพื่อนแต่ว่ามันก็ได้เปลี่ยนมือออกไปแล้วเราก็เกรงใจไม่กล้าไปเขาอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็อย่างถ้ามีงานใหญ่ๆจริงๆก็ชวนก็เชิญมาอะไรเงี้ยงานแด แล้วค่อยไปถามเขา ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าเป็นรถพวกเรากันเองหรือรถคุณหนูผมอะไรเงี้ยก็สบายๆได้เลย ถ้าอยากจะรู้เจาะลึกขั้นไหนอะไรเงี้ยก็เขียนคอมเมนต์มาก็ใครมีที่ไหนคิดว่าเราน่าจะไปขับรถถนนสวยอะไรก็แนะนำนะครับครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ